ารด้วยและคืออันนี้อามชอบมากข้าวยำเกาหลีอันนี้คือเด็ดจริงหรือจะเป็นโต๊ะโปกีรสชาติเผ็ดหวานอันนี้ก็ดีกินคู่กับคิมมารีนี่ไม่พลาดและส่วนในใบที่ยื่นให้เขาไปเขาจะทำออเดอร์ by ออเดอร์เลยทุกคนอันนี้คืออาร์มยอมใจเลยไม่มีใครยอมใครจริงๆและถ้าจะให้สันทยายเรื่องของกินเล่นนะ15 นาทีก็น่าจะยังไม่พองั้นขอเลี้ยวไปต่อกันที่ปิ้งย่างเลยละกันอยากจะปรบมือดังๆให้กับร้านนี้นี่แหละที่เขาเรียกว่าเซฟโซนยอมรับเลยว่าเป็นหนึ่งในร้านที่เขาทำหมูออกมาได้ดีมากแต่ถ้าใครมาอาร์มอยากแนะนำให้ทำเมนูนี้ข้าวยำหนังหมูเกาหลีมันดีชนิดที่ว่าต้องมีต่อจาน2อะทุกคนแล้วถ้าใครอิ่มแล้วเขามีถ่ายรูปเช็คอินรับไอติมฟรีไปเลยแล้วถ้ามีแบบนี้พี่ฟ้าจะพลาดได้ยังไงล่ะโดยรวมร้านนี้คือดีมากๆอยากให้ทุกคนมาลองจริงๆส่วนตัวอาร์มคิดว่าเกินคุ้มไปเลยใครไปแล้วเป็นไงบ้างก็มาบอกกันด้วยเด้อ